เมื่อคืนไปถึงไหนแล้วใครจำได้บ้างโยมน้อยโยมน้อยไม่ต้องโยมเป็นนึกว่าจะยกมือที่ไหนได้ละสามผมเมื่อคืนนี้ตั้งหลายคนช่วยกันนึกสิเมื่อคืนไปถึงไหนแล้วนะเมื่อคืนไปถึงไหนแล้วโคสกะเศรษฐีนะไปสร้างวัดแล้วนะพระพุทธเจ้าไปยังเห็นไหมถือว่ายังจำพอใช้ได้นะโคสกะเศรษฐีมาในเรื่องโคสกะเศรษฐีจากบุรุษผู้ที่ทิ้งลูกนะทิ้งลูกให้อยู่ในทางให้อยู่ในที่ที่แบบในทางที่แบบมันแรงมันร้อนนะก็ทิ้งเลยเพราะว่าตัวเองก็หมดแรงแล้วนะแม้แต่ตัวเองก็จะเดินไม่ได้เมื่อทิ้งลูกเนี่ยให้ยืนอยู่ลูกก็ร้องแล้วก็มันก็เด็กมันก็ไม่ไหวแล้วมันก็ไม่ได้กินอะไรพ่อแม่ก็ไม่ได้กินลูกก็ไม่ได้กินนะสุดท้ายเนี่ยเดินไปหาเมียถามว่าแล้วลูกอยู่ไหนปรากฏว่าบอกว่าทิ้งก็ไม่เอาไปไม่ไหวก็เลยเมียก็เลยเดินมารับเอาลูกก็อุ้มลูกไปนะไม่นานลูกก็ตายก็ต้องทิ้งนะทิ้งไปเดินไปก็จะไปถึงบ้านเศรษฐีไปขอข้าวเขากินนะไปเห็นหมาเข้าโยมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าได้ไปยึดติดไปยินดีนะไปยึดติดไปยินดีอะไรแล้วไม่ใช่ไปตีความว่าโอ้เนี่ยเลี้ยงหมาดีอย่างนั้นอย่างนี้นะเข้าท้องหมานะจะบอกให้ก่อนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นทาสหมาทาสแมวยินดีเลยเข้าท้องมาแล้วเวรจะบอกให้ไม่มีใครไปช่วยนะไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้านะโยมนะอันนี้ประวัติของไอ้โคสกะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปยินดีในการที่หมามันโชคดีที่เศรษฐีเนี่ยรักนะจิตก็พะวักพะวนอยู่นั่นแหละตอนกลางคืนนะสุดท้ายตายในขณะที่จิตเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องหมาอยู่ไปเกิดในท้องหมาเลยไปเกิดในท้องหมาสุดท้ายนะดีว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยท่านมองเห็นแล้วว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรท่านจึงได้ทำการสงเคราะห์สัตว์โปรดสัตว์ท่านจึงให้อุบายในการให้ข้าวนะเอาข้าวปั้นเป็นก้อนๆข้าวปลายานะปั้นเป็นก้อนๆเขาหุงด้วยลมมันก็จะออกเป็นแท่นๆนะให้กินสัตว์เนี่ยมันหิวมันเห็นมันก็กินมันก็รักหมาแมวเนี่ยใครเลี้ยงมันรักทั้งนั้นเลยโยมรักเพราะความผูกพันอาศัยความผูกพันทำให้เกิดความให้มันเกิดศรัทธาสุดท้ายก็ได้ทำความดีไปเกิดเป็นเทวดาชื่อโคสกะเทพบุตรอยู่จนพุทธันดรนึงนะโยมอยู่พุทธันดรนึงพระพุทธเจ้าเรามาตรัสรู้แหละนะเขาก็มาพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วเขาก็มาเหมือนกันมาเกิดบาปกรรมที่ทิ้งลูกตัวเองก็ถูกแม่ทิ้งเหมือนกันนะเดชะบุญว่าไอ้ส่วนบุญความดีที่ตัวเองเคยเป็นหมาแล้วคอยเห่าสัตว์ร้ายป้องกันภัยให้พระปัจเจกถึงโดนทิ้งแต่ก็ไม่ตายนะถึงโดนทิ้งแต่ก็ไม่ตายถูกพยายามฆ่าอยู่อย่างนี้โยมไม่รู้กี่ครั้งบ่อยแต่ก็ไม่ตายสักทีแล้วสุดท้ายก็จนกระทั่งพ่อบุญธรรมคือท่านเศรษฐีเนี่ยตายมารับมรดกขึ้นเป็นเศรษฐีแล้วเป็นเศรษฐีคนเดียวในประวัติศาสตร์ไม่รู้หนังสือเขาไม่ให้เรียนเพราะพ่อเนี่ยไม่อยากที่จะให้เรียนหนังสือเดี๋ยวมันจะไปมีความรู้จะไปแข่งกับลูกเขาเพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครบอกว่าจะมันคนเรามันจะรวยมันต้องเรียนหนังสือมันก็ต้องมีความรู้โยมไปบอกว่ามันไม่จริงหรอกมั้งมันไม่เสมอไปหรอกโดยมากคนรวยๆจริงๆไม่ค่อยรู้หนังสือหรอกโยมไปดูได้ของประวัติ
รียนไม่สูงหรอกนะแต่จ้างคนที่เป็นเรียนสูงเอามาทำงานนะเพราะฉะนั้นก็ท่านเศรษฐีเนี่ยหลังจากที่ได้รับมรดกแล้วเนี่ยท่านเนี่ยพิจารณาตัวท่านเพราะว่าหญิงคนรับใช้คือนางกาลีพมณีเนี่ยนางกาลีทาสีเนี่ยนะได้มาบอกให้ฟังว่าตั้งแต่วันที่ท่านเนี่ยเกิดมาเนี่ยท่านถูกพยายามฆ่ากี่ครั้งทำให้โกสกะเศรษฐีเนี่ยรู้สึกสมเพชสลดหดหู่สังเวชในชีวิตตัวเอง จึงให้ทานโยมท่านตั้งโรงทานเลยหนึ่งที่ตั้งโรงทานแล้วให้มีผู้จัดการโรงทานคอยหุงอาหารทำแบบเอาคนใช้ลงไปเลยเป็นทีมงานนะข้าวกับข้าวขนมของที่ของกินน่ะคนในเมืองโกสัมพีปรารถนาที่จะกินไม่มีอาหารกินให้ไปตรงนี้เป็นอันที่รู้ว่าท่านเศรษฐีได้ตั้งโรงทานประจำไว้เวลาเท่านี้ถึงเวลาเท่านี้ไปได้เลยนะมีกินทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเศรษฐีเนี่ยได้ตั้งโรงทานขึ้นมาให้ทานทุกวันมีคนจัดการทานหลังจากที่ท่านเนี่ยได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นมาอุบัติแล้วท่านเดินทางไปกรุงสาวัตถีไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมแล้วมีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันกับเพื่อนท่าน3 คนนะเป็น3 คนท่านเพื่อนท่าน3ท่านสุดท้ายเนี่ยท่านกลับมาสร้างวัดแล้วนิมนต์พระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองโกสัมพีไปโปรดชาวเมืองคราวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นั้นนะอีกเมืองหนึ่งเนี่ยจะมีพ่อค้าเนี่ยเอาสินค้ามาค้าขายเมืองโกสัมพีประจำคราวนี้เนี่ยเศรษฐีอีกเมืองนึงเนี่ยต้องการอยากจะรู้ว่าเมืองโกสัมพีเนี่ยเขามีใครเป็นเศรษฐีแล้วเขามีนิสัยใจคออย่างไรก็จึงให้รางวัลพ่อค้าเนี่ยบอกท่านจงไปสืบข่าวสิว่าเศรษฐีเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนแล้วนิสัยใจคอเป็นอย่างไรก็ปรากฏว่าพ่อค้านะแล้วก็ทำงานเสริมก็เป็นนักสืบไปด้วยก็กลับไปบอกท่านเศรษฐีอีกเมืองหนึ่งท่านเศรษฐีก็เห็นว่านิสัยใจคอของท่านโกสกะเศรษฐีเนี่ยเป็นคนที่น่าคบได้เกิดความเลื่อมใสขึ้นมาก็เลยฝากของมาเลยข่าวต่อมาฝากของมาเศรษฐีต่อเศรษฐีให้ของกันนี่ไม่ใช่ให้น้ำผึ้งนะให้ของที่มีค่ามากเอามาให้ท่านโกสกะเศรษฐีนะขอเป็นเพื่อนมิตรสหายกันท่านโกสกะเศรษฐีเนี่ยนะได้อ่านหนังสือที่เขียนมาด้วยแล้วเนี่ยก็รู้สึกยินดีที่ได้เป็นเพื่อนกับเศรษฐีเมืองนู้นก็จัดการส่งของตัวเองก็จัดของไม่ใช่ว่ามีค่าน้อยกว่าเขาและเท่าเขานะโยมต้องมีค่ามากกว่าเขาโคสกะเศรษฐีจะจัดของเอาไปเป็นเครื่องตอบแทนเศรษฐีอีกเมืองนึงซึ่งเขาส่งของมาก่อนนะมีค่ามากกว่าเอาไปให้เศรษฐีทั้ง2 คนเนี่ยรักกันโดยที่ยังไม่เห็นหน้ากันแต่รู้จักชื่อกันเพราะในคราวนั้นเนี่ยโยมโรคระบาดเกิดเลยเกิดที่เมืองนั้นเลยเริ่มเกิดขึ้นทีแรกเล็กน้อยก่อนจากสัตว์ก่อนโยมเป็นที่สัตว์ก่อนนะเป็นที่สัตว์ก่อนโรคอหิวาโยมหนักเข้าแมงวันเนี่ยมันก็บินตอมมูลสัตว์ซากสัตว์เนี่ยแล้วมันก็ไปสู่อาหารไปสู่คนก็เริ่มตายสิตอนเนี้ยคนเริ่มตายเยอะขึ้นเมืองทั้งเมืองเนี่ยโยมใครก็ไม่สามารถไปเยี่ยมใครได้นะระบาดแต่สัตว์สู่คนสัตว์ก็ตายคนก็ตายเศรษฐีเห็นว่าถ้าอยู่ไปตายแน่ข้าทาสบริวารก็ล้มตายกันเป็นไก่เป็นกองแล้วทำยังไงดีเศรษฐีก็เลยปรึกษากับเมียกับลูกสาวชื่อนางสามาวดี
ปรึกษากันว่าถ้าเราอยู่เราคงตายแน่หนีกันเถอะนะหนีนี่ไม่ใช่เตรียมเอาของไปกินระหว่างทางนะโยมคำว่าหนีเนี่ยรีบก็ฉวยได้ของใช้บางชนิดเท่านั้นนะแล้วก็พังประตูเรือนพังฝาเรือนโยมออกประตูก็ไม่ได้ใครออกประตูลงบันไดตายหมดไม่เหลือโยมโจรออกหน้าต่างเหมือนแมวก็ไม่ได้ตายหมดนะต้องพังข้างฝาโอ้ถ้าเดี๋ยวนี้ไปพังคอนโดโดดบันไดหาหมดที่นอนไม่รอดเดี๋ยวคนก็จะบอกอาจารย์เดี๋ยวนี้คนอยู่คอนโดทำไงล่ะพังข้างฝาแล้วการออกมามี100 ตาย100มีพันตายหมดแล้วนะเมื่อก่อนไม่มีคอนโดนะเมื่อก่อนเป็นแค่บ้านชั้นเดียวนะแล้วก็พังข้างฝาออกมาแล้วก็ออกไม่ตายอยู่ไม่ตายออกมาคราวนี้เดินเนี่ยมีเพื่อนอยู่ที่เมืองโกสัมพีไม่เคยเห็นหน้ากันก็จริงก็พากันเดินมุ่งหน้าไปตามที่พ่อค้าเคยบอกเข้าไว้นะมากันเรื่อยธรรมดาเนี่ยคนปกติเนี่ยเขาทำงานหนักอยู่แล้วเป็นกรรมกรเขาก็อาจจะเดินแล้วก็จะไม่เมื่อยมากแต่ว่าท่านเศรษฐีกับเมียท่านเศรษฐีแล้วก็ลูกสาวเนี่ยไม่ได้เป็นคนตรากตามงานหนักนะเป็นคนบริหารงานเนี่ยมันก็เมื่อยเดินมันก็เมื่อย3 พ่อแม่ลูกก็เดินกันมาอาหารเนี่ยจะไปหวังกินตรงไหนอย่าได้หวังเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีในระหว่างทางอาจจะมีผลหมากรากไม้หลงเหลือนิดหน่อยกินก็ประทังมาอย่างนั้นความหิวเนี่ยมันไม่ได้ระงับลงไปเลยมากันเรื่อยร่างกายก็อ่อนเพลียเดินกันมาหยุดกันมาแย่มาจนหลายวันหนักเข้ามาถึงเมืองโกสัมพีแต่แย่แล้วร่างกายนี่เพียบแล้วขาดอาหารมากขาดน้ำมากคราวนี้เนี่ยจะไปไหนต่อล่ะตอนนี้นะเพราะไม่รู้จักใครเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพึ่งเพื่อนซะหน่อยรู้จักกันกับท่านโคสกะเศรษฐีแต่มาถึงในเวลาเย็นเนี่ยทำไงมาถึงในเวลาเย็นก็ต้องไปพักในศาลาที่ก็ปลูกไว้สำหรับคนเดินทางนะเศรษฐีตามเมืองต่างๆเนี่ยเขาจะมีศาลาไว้สำหรับคนเดินทางเอาไว้สำหรับให้มาพักนะ3 พ่อแม่ลูกนี่ก็เข้าไปพักกันพอเข้าไปพักแล้วเนี่ยเช้าขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกกันต่อไปในท่ามกลางคนซึ่งไม่มีอาหารกินนะก็รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยท่านเศรษฐีเนี่ยตั้งโรงทานก็ไว้ลูกสาวก็บอกว่าขอให้คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลูกจะไปเอาเองลูกสาวเนี่ยก็ถือภาชนะได้ภาชนะอย่างนั้นก็ถือไปเลยไปที่เขาให้ทานพอไปถึงเนี่ยนะไปถึงเนี่ยคนก็นะมาลุมมาตุ้มกันก็ไม่ได้ทำเข้าแถวอ่ะนะก็แย่งยื้อกันก็เข้าไปคนให้ทานก็มาถามว่าจะรับกี่ส่วนนะจะรับกี่ส่วนหมายถึงว่าจะรับกี่คนนะบางคนก็รับคนเดียวบางคนก็รับ2 ส่วนก็หมายถึงเอาไปฝากกันตอนนี้เนี่ยเมื่อมาถึงนางสาววดีเนี่ยนะก็ถามว่าจะรับกี่ส่วนล่ะนะก็บอกว่า3 ส่วนเจ้าพ่อนะก็ตักให้สำหรับคนกินเพียงพอให้อิ่ม3 คนตักให้นะนางก็เอาไปพอเอาไปเนี่ยลูกสาวไม่กินสิเห็นพ่อกับแม่หิวร่างกายทรุดโทรมมากก็เลยให้พ่อกินกับแม่กินฝ่ายแม่เนี่ยก็เอาเติมให้พ่ออีกให้พ่อกินให้อิ่มๆนะให้มากเศรษฐีเนี่ยนะก็กินไปเรื่อยๆโยมคนเราอดอาหารนานๆเนี่ยไฟธาตุมันปวดแปรกินเข้าไปในตอนคืนอาหารไม่ย่อยตายเลยกันนี้ก็ร้องไห้กับเมียกับลูกก็ร้องไห้ก็เสร็จเรียบร้อยก็จัดการเอาศพไปนะเอาศพไปคงจะเอาไปทิ้งป่าช้ากันนั่นแหละเพราะเผาเนี่ยคงไม่มีทางไม่มีกำลังก็ไปเอาข้าวใหม่วันรุ่งขึ้นเขาก็ถามวันนี้จะรับกี่ส่วนเรานะเธอจะรับกี่ส่วนวันนี้
นางก็บอกนางสามาวดีก็บอกว่ารับสองส่วนเจ้าพ่อเขาก็ตักให้สองส่วนมาก็เห็นแม่เนี่ยนะยังอ่อนเพลียอยู่มากเมื่อวานข้าวก็ให้พ่อไปเกือบหมดก็ให้แม่กินคนเดียวนางก็ทนไม่กินนะแม่กินสองส่วนเนี่ยโยมกินหมดอ่ะสุดท้ายไม่ย่อยคืนนั้นตายนะตายทั้งพ่อตายทั้งแม่นางก็ร้องไห้นางสามาวดีก็ร้องไห้ไม่เหลือใครแล้วตัวคนเดียวก็เดินถือถาดข้าวสำหรับใส่ข้าวก็เดินร้องไห้ไปถึงที่เขาแจกทานเขาก็ถามว่าวันนี้จะรับกี่ส่วนล่ะก็บอกว่าส่วนเดียวเจ้าพ่อคนให้อาหารก็บอกว่าวันนี้เจ้ารู้จักประมาณท้องเจ้าแล้วหรือนะอีคนถอยเขาว่าอย่างนี้เลยนะนางเนี่ยเป็นกุลสตรีนางสามาวดีเนี่ยเป็นกุลสตรีเป็นธิดาเศรษฐีไม่เคยได้ยินคำหยาบคายอย่างนี้นางก็จึงได้ตอบว่านี่พ่อพูดอะไรอย่างนี้นะคนตักอาหารก็บอกบุกวันแรกอ่ะเจ้าเนี่ยรับไป3 ส่วนวันต่อมารับไปอีก2 ส่วนวันนี้เจ้ามารับส่วนเดียวแสดงว่าเจ้ารู้จักประมาณท้องแล้วหรือนางก็เลยบอกว่าไม่ได้อย่างนั้นหรอกพ่อฟังก่อนที่รับไป3 ส่วนวันแรกเพราะว่าข้าพเจ้ามีบิดาและมารดาต้องดูแลวันนั้นบิดาเนี่ยรับอาหารแล้วทานไม่ย่อยได้ทำการละในคืนนั้นเองวันที่2รับไปอีก2 ส่วนมารดาเนี่ยเมื่อได้อาหารแล้วเนี่ยทานมันไม่ย่อยเพราะว่ามันเกินก็ตายทำการละไปอีกคนนึงวันนี้เนี่ยจึงรับส่วนเดียวคนให้ทานเนี่ยก็ถามเรื่องราวความเป็นไปก็รู้ทันทีว่าอ้าวที่ไม่ใช่คนสามัญธรรมดาเป็นเศรษฐีเป็นลูกสาวเศรษฐีหนีภัยมาก็เลยบอกว่าเอาละเธอไม่ต้องเสียใจไปนะพ่อแม่ของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยให้เธอจงมาเป็นลูกสาวฉันนะอยู่กับฉันนี่แหละไม่ต้องไปอยู่ที่ศาลานั้นนะก็รับนางสามาวดีเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านเพราะว่าท่านได้รับการแต่งตั้งจากท่านเศรษฐีให้เป็นหัวหน้าดูแลโรงทานคราวนี้เนี่ยทุกวันเนี่ยท่านก็จะทำหน้าที่ของท่านพ่อบุญธรรมเนี่ยนะคนเนี่ยโยมมันก็จะยื้อแย่งกันใครก็อยากที่จะเข้าไปก่อนใครก็อยากที่จะเข้าไปก่อนนะแย่งกันให้เอ็ดตะโลไปหมดนางสามาวดีก็ได้ยินเสียงเอ็ดตลอดอย่างนั้นก็เลยออกมาดูว่านี่มันเสียงอะไรกันเอ็ดนะคนแจกทานก็บอกว่านี่เนี่ยคนเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเอ็ดเสียงนางสามาวดีก็บอกแล้วเจ้าพ่อไม่ทำพ่อไม่ทำให้หายเอ็ดล่ะคือพ่อทำไมไม่ทำให้มันหายวุ่นวายนางสามาวดีเนี่ยก็เลยพ่อก็เลยบอกว่าไม่มีทางนางสามาวดีก็เลยบอกเอาได้อย่างนั้นพ่อจงทำตามอย่างนี้นางจึงไปเอาไม้เนี่ยมาทำเป็นช่องมาทำเป็นช่องให้คนที่รับทานเนี่ยให้เข้าไปเฉพาะในช่องนั้นเนี่ยเฉพาะทีละ1 คนก็เรียงเป็นแถวไงโยมเรียงเป็นแถวกันเข้าไปไม่มีการจะยื้อแย่งได้คราวนี้มันก็ไม่แย่งกันที่ไม่เองโคสกะเศรษฐีเนี่ยปกติแล้วท่านอยู่ที่บ้านท่านเนี่ยไปไกลโรงทานจะได้ยินเสียงอึ้งคนแย่งทานเนี่ยท่านก็ภูมิใจว่าเราเนี่ยนะตั้งโรงทานแล้วคนเนี่ยมารับทานมากมายเสียงอึ้งดีใจนะนี่มัน2 วัน 3 วันแล้วทำไมไม่มีเสียงเลยเนาะแสดงว่าคนนี่ไม่มารับทานหรือไงก็เรียกผู้จัดการโรงทานมาบอกว่าเราเนี่ยฟังเสียงมาหลายวันแล้วที่โรงทานเนี่ยดูเงียบไม่มีเสียงผู้คนไม่มารับทานหรือว่าอย่างไรกันเนี่ย
ผู้จัดการในโรงการก็เลยบอกว่ามารับเป็นปกติแหละท่านเศรษฐีนะก็เลยบอกเอาถ้ามารับเป็นปกติทำไมเสียงไม่มีนะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าอ๋อข้าพเจ้าเนี่ยมีลูกสาวคนหนึ่งลูกสาวเนี่ยเป็นคนจัดการให้จัดการโดยวิธีอย่างนี้ที่แรกบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยได้ทำวิธีแบบนี้ก็คือเอาไม้เนี่ยไปทำเป็นซองขึ้นเศรษฐีก็บอกเอาแล้วเมื่อก่อนทำไมท่านไปทำแล้วทำไมเพิ่งมาทำวันนี้นะก็เลยคนผู้จัดการโรงทานก็เลยบอกว่าลูกสาวแนะนำให้ทำถึงรู้วิธีเศรษฐีโกษกาเศรษฐีก็บอกท่านมีลูกสาวด้วยเหรอท่านมีลูกที่ข้าพเจ้าไม่รู้จักตั้งแต่เมื่อไหร่นะหัวหน้าโรงทานก็เลยเล่าความจริงให้ฟังว่ามีเศรษฐีเมืองนู้นชื่อเศรษฐีนี้นะได้หนีภัยโรคระบาดมาถึงเมืองนี้แล้วมาตายโกษกาเศรษฐีพอได้ยินชื่อนะท่านเศรษฐีเนี่ยนึกออกเลยว่าเป็นเพื่อนกันเลยก็เลยให้ไปเรียกนางสามาวดีมาแล้วไต่ถามได้ความก็เลยโอ้เศรษฐีโกษกาเศรษฐีก็เสียใจก็เลยบอกว่าเธอไม่ต้องไปไหนนะพ่อเธอกับฉันเป็นกับเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันฉันจะตั้งเธอไว้ในตำแหน่งลูกสาวคนโตของฉันไปอยู่กับพ่อก็พานางสามาวดีเนี่ยเข้าไปอยู่บ้านท่านเศรษฐีคราวนี้อยู่มาวันหนึ่งไงโยมพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเสด็จไปมาอยู่ที่เมืองโกสัมพีบ่อยๆนางสามาวดีไปอาบน้ำสิก็พาหญิงบริวารไป500 คนเพราะท่านเศรษฐีเนี่ยพอตั้งนางสามาวดีเป็นลูกสาวแล้วจึงให้มีบริวาร500 คนเป็นหญิงรับใช้เลยพาบริวารเดินไปอาบน้ำที่แม่น้ำพระเจ้าอุเทนเนี่ยแห่งเมืองโกสัมพีเนี่ยอยู่บนปราสาทก็มองไปข้างล่างปรากฏเห็นเข้าก็ชอบใจบอกมหาเล็กบอกเธอลองไปถามสิว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาแต่งงานหรือยังเป็นลูกเต้าเหล่าใครมหาเล็กก็ไปตามที่พระราชาสั่งพระเจ้าอุเทนสั่งไปแล้วก็ไปถึงบ้านท่านเศรษฐีนะพอได้ความแล้วกลับมาบอกพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอุเทนรู้แล้วก็เขียนให้ราชเลขาเขียนราชสารประทับตาประจำพระองค์แล้วส่งไปให้ท่านเศรษฐีว่าเราชอบใจเราชอบลูกสาวท่านเราขอเอามาเป็นมเหสีคราวนี้โกษกาเศรษฐีเนี่ยท่านเนี่ยยังไม่ได้ถามลูกสาวเลยว่าลูกสาวเนี่ยชอบหรือไม่ชอบท่านก็บอกให้ไม่ได้นะให้ไม่ได้หรอกว่างั้นนะปฏิเสธพระเจ้าแผ่นดินก็เขียนราชสารกลับมาอีกนะบอกว่าอย่าปฏิเสธเราเลยท่านเศรษฐีนะให้เราเถอะโกษกาก็ปฏิเสธอีกนะก็เขียนจดหมายเป็นครั้งที่3พอครั้งที่3ปฏิเสธพระเจ้าแผ่นดินก็เลยโกรธก็เลยเอาเขียนก็เหมือนหมายสารระโยมกระดาษแปะเลยปิดบ้านท่านเศรษฐีตีตาสัญจกรประทับไว้ที่กุญแจห้ามใครเข้าออกเศรษฐีกับภริยาเศรษฐีก็เข้าบ้านไม่ได้ใครก็เข้าบ้านไม่ได้ไอ้ข้างในก็ออกไม่ได้ข้างนอกก็เข้าไม่ได้นางสามาวดีเนี่ยกลับมาจากอาบน้ำเนี่ยเห็นเศรษฐีกับภรรยาอยู่นอกบ้านก็ถามว่าพ่อกับแม่ทำไมไม่เข้าบ้านเศรษฐีก็เล่าให้ฟังนางสามาวดีก็รู้ว่าโอ้ถ้าเราขัดใจพระราชาเนี่ยความชิบหายใหญ่หลวงจะบังเกิดแก่เรากับพ่อเราจะนำความเดือดร้อนมาให้กับท่านเศรษฐีก็เลยบอกว่าพ่อถ้าเกิดว่าท่านพระราชาประสงค์อย่างนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะทำหนังสือโต้ตอบไปว่าไม่ให้แต่ควรจะเขียนไปว่าถ้าเกิดว่าทรงโปรดเนี่ยก็ให้รับเอาเศรษฐีเนี่ยก็รู้ว่านางสามาวดีเนี่ยไม่ปฏิเสธก็เลยทำหนังสือส่งไปให้พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอุเทนเนี่ยพอรู้แล้วก็ดีใจส่งเครื่องถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่าขันหมากนะส่งเครื่องต่างๆเอามาให้เอาวอทองมารับเครื่องแห่พาเข้าวัง
แต่พระเจ้าอุเทนเนี่ยมีเมียคนหนึ่งแล้วนะเป็นลูกสาวของพระเจ้าปัตตโชตแต่เธอเป็นคนไม่มีลูกยังไม่มีลูกแล้วก็ไปได้เมียอีกคนหนึ่งภายหลังชื่อนางมัคคันธียานางมัคคันธียาเดี๋ยวจะเล่าต่อไปคนนี้เป็นคนดุร้ายมากคราวนี้นางสามาวดีก็เข้าไปในวังแล้วเนี่ยพระราชาก็แต่งตั้งให้เป็นอัครมเหสีอีกองค์หนึ่งอยู่ด้วยกันก็มีความสุขคราวนี้เนี่ยด้วยท่านมีความคุ้นเคยกับพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเสด็จไปบ้านท่านเศรษฐีไปวัดที่ท่านเศรษฐีเพราะท่านนางสามาวดีเนี่ยไปวัดกับท่านเศรษฐีนี่ก็มีความเคยเห็นพระพุทธเจ้าคุ้นเคยเวลาพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านไปจะเข้าวังเนี่ยนางเนี่ยก็พากันเชงเง้อดูพระพุทธเจ้าฝ่ายนางมัคคันธียาเมียที่สามของพระราชาเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยนางมัคคันธียาเนี่ยโยมประวัตินางเป็นลูกของพราหมณ์ผู้หนึ่งมัคคันธียาพราหมณ์คนเนี้ยมีลูกสาวคนเดียวสวยเหมือนนางเทพอักษรใครมาขอพระราชาเมืองไหนมาขอเศรษฐีเมืองไหนมาขอก็ไม่ยกให้เพราะท่านว่าไม่มีความเหมาะสมกับลูกเรายังไม่ให้มาเรื่อยวันนั้นเนี่ยโยมมาเห็นพระพุทธเจ้าพ่อของมัคคันธียานางมัคคันธียาเนี่ยมาเห็นพระพุทธเจ้าโอ้โหงามก็เลยคิดในใจเนี่ยคนเนี้ยสมควรที่จะได้ลูกสาวเราจะเอาเป็นลูกเขยก็เลยวิ่งกลับไปรีบกลับไปบอกนางพรามณีเมียมาบอกเราเจอแล้วคนที่จะเอาลูกสาวยกให้ก็พาสองผัวเมียก็พากันมาดูมาที่ไม่เห็นหรอกไม่เห็นพระพุทธเจ้าแล้วแต่พระพุทธเจ้ารู้ว่าเหตุการณ์จะเกิดอย่างไรเลยอธิษฐานให้ลอยพระบาทอยู่ตรงนั้นพอนางพรามณีมาเห็นไหนล่ะตรงไหนล่ะท่านคนที่ท่านว่าอยู่ไหนล่ะพรามบอกเอาไม่มีซะแล้วเอานี่ไงรอยตีนอยู่นี่ก็เลยดูที่รอยตีนนางพรามณีเนี่ยเป็นคนเก่งพอเห็นรอยตีนเท่านั้นก็บอกผัวบอกว่าท่านพี่หยุดท่านผู้นี้เป็นผู้ประเสริฐในแผ่นดินท่านผู้นี้ไม่ม่วนไม่เสพกามแล้วท่านดูรอยเท้าสิรอยเท้าท่านผู้นี้เนี่ยไม่หนักปลายไม่หนักส้นแล้วรอยเท้าเนี่ยทางด้านกลางเนี่ยเต็มไม่มีเว้ารอยเท้าผู้ของคนแบบเนี้ยเป็นรอยเท้าของคนหมดกิเลสแล้วหลังคาเปิดแล้วไม่มีกิเลสเสียเวลาเปล่าพระผู้ชายก็ยังไม่เชื่อก็จุงแขนเมียลงตามไปจนเจอพระพุทธเจ้าก็เลยไปบอกพระพุทธเจ้าว่าจะยกลูกสาวให้ก็ไปพาลูกสาวมาพระพุทธเจ้าเนี่ยนั่งรออยู่แล้วก็บอกว่าลูกสาวของท่านเนี่ยสวยเนี่ยยังไม่ได้เท่ากับนางธิดามารทั้งสามเลยเพราะฉะนั้นขนาดธิดามารทั้งสามเรายังไม่ยินดีลูกสาวท่านเนี่ยท่านจะเปรียบแล้วเนี่ยเหมือนก้อนเขละเราเนี่ยไม่อยากจะถูกต้องแม้แต่เอาเท้าไปถูกก็ไม่อยากจะถูกนางมัคคันธียาเนี่ยโกรธพระพุทธเจ้ามากนอกจากไม่รับแล้วยังเปรียบเหมือนกับคนเสลดอีกมีความเจ็บแค้นพระพุทธเจ้าผูกอาฆาตพระพุทธเจ้าตั้งแต่คราวนั้นพระพุทธเจ้าเทศนาพ่อกับแม่ตั้งใจฟังก็บรรลุเป็นพระอนาคามีก็เลยเห็นว่าตัวเองก็อยากจะบวชกันลูกสาวคนเดียวจะไปไว้ไหนก็เลยเอาไปฝากไว้กับอาซึ่งอยู่เมืองโกสัมพีเธอเป็นคนสวยนี่พระเจ้าอุเทนเห็นก็เลยรับเอาไปเป็นมเหสีอีกองค์หนึ่งความผูกอาฆาตของนางเนี่ยนางอาฆาตพระพุทธเจ้ามากครั้งนี้เห็นนางสามาวดีเนี่ยคอยแลดูพระศาสดาประจำอย่างนั้นเนี่ยนางรู้ทันทีว่าถ้าทำร้ายพระพุทธเจ้าไม่ได้ก็ต้องทำร้ายคนที่นับถือพระพุทธเจ้าได้เลยหาช่องจะต้องเอาให้ได้คราวนี้อยู่มาวันหนึ่งนางสามาวดีเนี่ย
นางสมาวดีเนี่ยอยากที่จะเห็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะพากันไปชะเง้อดูตามข้างฝานางมาคันธิยาก็เลยไปฟ้องพระเจ้าอุเทนว่านางสมาวดีกับหญิงรับใช้500แสดงว่าส่งใจไปภายนอกคงจะคิดไปเล่นชู้กับมันพระเจ้าอุเทนก็ไปดูก็เห็นจริงพยายามดูตามช่องฝาดูไปภายนอกจริงดูพระพุทธเจ้ากับพระเนี่ยสาวกก็เลยบอกเอาถ้าอย่างนั้นทำหน้าต่างน้อยขึ้นมาหน้าต่างน้อยเนี่ยเกิดขึ้นในยุคนั้นนะโยมหน้าต่างน้อยสำหรับเปิดออกแล้วดูนะเมื่อก่อนนี้ไม่มีนะไม่มีเป็นหน้าต่างแต่เนี่ยหน้าต่างนะท่านเลยให้ทำหน้าต่างน้อยเป็นช่องๆจะได้ไม่ต้องลำบากไปแอบดูรูอีกนั่งมาคันธิยาก็เคืองเอาจะยุบให้ฆ่าซะหน่อยดันไปทำหน้าต่างน้อยให้ซะอีกจะทำยังไงตอนนี้นะคิดแผนก็ยังไม่ออกคราวนี้เนี่ยนางเนี่ยนางสามาวดีเนี่ยต้องการที่จะได้ดอกไม้เอาไว้ประดับในปราสาททุกวันก็ให้เงินเนี่ย8 กหาปณะกับนางคนใช้ไปนางสุปวาสาไปนางหญิงคนนี้เป็นหญิงค่อมหลังจะค่อมไปประมาณเนี้ยก็ให้ไปซื้อของทุกวันนางก็จะเม้มไว้4 กหาปณะอีก4 กหาปณะก็ไปซื้อฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยโยมบ้านของคนซึ่งขายดอกไม้เนี่ยเขานิมนต์พระพุทธเจ้าเนี่ยไปฉันเพลตอนนี้คนขายดอกไม้เนี่ยก็มุ่นไม่ยอมขายดอกไม้ให้ก็บอกว่าเรายังไม่ขายให้แต่เราเนี่ยจะจัดการต้อนรับพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายพระตาหารก่อนถ้าท่านมาช่วยเราเสร็จงานแล้วเนี่ยเราถึงจะขายให้ก็ชวนทำบุญด้วยนางก็เลยตกลงช่วยเขาตอนนี้เขาเมื่อเขาถวายทานแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เทศนาให้ฟังนางฟังตามนั้นแล้วนางบรรลุเป็นพระโสดาบันเลยนางบรรลุเป็นพระโสดาบันพอบรรลุแล้วเนี่ยความละอายมันก็บังเกิดขึ้นต่อไปก็ไม่ลักเอาเงินไม่จิกเอาเงินเขาแล้วก็ซื้อดอกไม้มา8 กหาปณะถือมานางสาวมาวดีก็บอกว่าทุกวันได้ดอกไม้มาแค่หน่อยเดียววันนี้ได้มามากมายเพราะอะไรนางก็เล่าให้ฟังไม่โกหกเพราะคนได้มีดวงตาเห็นธรรมไม่โกหกก็บอกทุกวันข้าพเจ้าเนี่ยได้เอาทรัพย์หักเอาทรัพย์เอาไว้ครึ่งหนึ่งเอาใช้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนางสาวมาวดีก็ไม่โกรธก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่านางไปฟังอะไรจากพระพุทธเจ้ามาแล้วต้องได้ผลแน่นางอยากฟังมันก็บอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยท่านเนี่ยไปนั่งฟังพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมมาแล้วบรรลุธรรมเนี่ยเราอยากฟังมั่งได้ไหมนางก็บอกได้สิแต่ว่าต้องให้เราอาบน้ำแต่งตัวใหม่ก่อนนางสาวมาวดีก็สั่งบริวารให้เอาน้ำหอมใส่น้ำอาบน้ำให้นางแต่งตัวให้เอาผ้าใหม่ให้นุ่งให้ดีนุ่งห่มให้ดีตั้งขึ้นมาแล้วให้นางคนใช้เนี่ยไปนั่งบนตักแล้วก็เทศถือพัดหางนกยุงแล้วเทศให้ฟังเหมือนดังที่พระพุทธเจ้าเทศเลยพอจบนางเทศให้เท่านั้นแหละนางสามาวดีก็บรรลุได้ดวงตาเห็นธรรมหญิงอีก500 คนก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเลยคราวนี้เนี่ยหน้าที่ต่อไปเนี่ยก็เลยบอกว่าต่อแต่นี้เนี่ยเธอไม่ต้องมาเป็นคนรับใช้เธอจงตั้งอยู่ในฐานะมารดาของเราหน้าที่เนี่ยก็คือให้ไปฟังธรรมจากพระศาสดาแล้วก็เอามาบอกทำอยู่อย่างนี้เป็นประจำนางคนนี้จึงมีความเฉลียวฉลาดมากมีความจำเป็นเลิศในศาสนาของเราต่อมาเนี่ยนางมคันธียาเนี่ยคิดช่องจะหาทางแก้แค้นก็เลยสั่งให้บอกว่าพระเจ้าอุเทนว่าอุบายจะฆ่านางสาวมาวดีให้ได้เพราะทำร้ายพระพุทธเจ้าไม่ได้นี่เชื่อไหมว่ามันจ้างคนโยม
ให้เดินด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไปทางไหนนี่แหละนางมัคคันธียานี่แหละไปจ้างคนให้เดินตามหลังพระพุทธเจ้าแล้วด่าถึง7 วันโยมนะ7 วันด่าอยู่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะไปทางไหนก็ด่าใส่ร้ายนะพระอานนท์ถึงก็ทูลพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองอื่นเถอะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าตรัสว่าอานนท์ถ้าเกิดว่าไปเมืองอื่นแล้วคนอื่นด่าแล้วจะทำยังไงก็บอกไปเมืองอื่นอีกนะแล้วไปอีกแล้วไปเจอคนด่าอีกจะทำไงก็หนีอีกก็ไปอีกพุทธเจ้าบอกว่าอย่างนั้นไม่ใช้ไม่ได้เหตุเกิดที่ไหนต้องดับที่นั่นปกติแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าจะไม่มีใครด่าเกิน7 วันพอครบ7 วันเนี่ยคำด่าก็หมดคนก็อ่อนใจด่าไม่ไปไหนแล้วยุบโยงนะก็พระพุทธเจ้าก็ไม่เป็นอันตรายอะไรไม่เป็นไปตามคำด่าจะใส่ร้ายยังไงด่ายังไงนะไม่เป็นไปตามคำนั้นแต่พวกเราเนี่ยไม่หยุดนะ7 วันนะโดนนะเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่อย่างพระพุทธเจ้านะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้สร้างบารมีมาอย่างพระพุทธเจ้าเนาะคราวนี้เนี่ยนะก็เลยให้อุบายว่าจะฆ่าบริวารของพระสมณโคดมให้ได้ก็เลยให้แก้ว่าเนี่ยแสดงว่านางพวกนี้เนี่ยรักพระสมณโคดมมากกว่าพระองค์ถ้าไม่งั้นเนี่ยลองให้ไก่เอาไปแกงสิดูที่จะแกงไหมพระเจ้าอุเทนเนี่ยเห็นดีด้วยก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเธอจงส่งไก่ไปตอนเวลาส่งไก่ไปเนี่ยโยมส่งไก่เป็นไปให้นางสามาวดีก็นางเป็นพระโสดาบันนี่จะไปฆ่าสัตว์ยังไงโอ้นางไม่เอาบอกไม่เอาไม่แกงให้พระสวามีกินนะนางมัคคันธียาได้โอกาสก็ยุนั่นไงบอกฉันว่าแล้วเห็นไหมพระองค์เนี่ยนะเป็นถึงพระราชาเป็นพระสวามีจะกินแกงไก่เนี่ยนะนางก็ไม่ทำให้แสดงนางไม่ได้รักพระองค์เลยนะพระเจ้าอุเทนเนี่ยฟังเฉยๆแต่ก็ไม่เชื่อนะคราวหลังเนี่ยก็เลยนางมัคคันธียาก็บอกเอาถ้าอย่างนั้นพระองค์ลงส่งไก่ไปใหม่บอกเอาแกงถวายพระสมณโคดมแต่นางมัคคันธียาก็จัดการให้เอาไก่ตายไปส่งไปให้นะให้อาเอาไปให้ก็ไก่มันตายแล้วใช่ไหมล่ะนางสามาวดีก็ทำดิเอาไปถวายพระพุทธเจ้านางน่ะเห็นไหมเรามองฉันบอกแล้วว่านางเนี่ยมีใจออกข้างนอกรักพระสมณโคดมมากกว่าพระองค์เวลาให้ทำให้พระองค์เสวยไม่ทำฆ่าไก่แกงไก่แต่เวลาทำถวายพระสมณโคดมทำนะพระเจ้าอุเทนก็ไม่รับฟังนะแล้วไปยุคยังไงก็ไม่ฆ่าสักทีสุดท้ายก็ถ้าอย่างนั้นนะจะให้ฆ่าให้ได้ก็เลยหลอกให้ไปนอนด้วยเมียคนนี้นอนแล้วก็ไปเมียคนนั้นแล้วไปถึงเวรของนางมัคคันธียานางเนี่ยก็เลยเอางูเห่าเนี่ยโยกตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ให้ล้างพิษที่เคี้ยวออกสำหรับคนที่มีความรู้ล้างพิษที่เคี้ยวออกแล้วก็เอาใส่ไปในช่องของพินเพราะพระเจ้าอุเทนเนี่ยมีพินชนิดหนึ่งเมื่อดีดแล้วเนี่ยแม้แต่ช้างเนี่ยถ้าต้องการให้มาหาช้างนั้นก็จะมาเพราะพินที่ดีดเนี่ยมันเป็นเพลงเป็นคอร์สอยู่พระอินทร์เป็นคนเอามาให้นะเอามาให้ฤาษีเนี่ยนะก็เอามาให้พระเจ้าอุเทนอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงยาวเดี๋ยวตัดไปแค่นี้นะคราวนี้เนี่ยพระเจ้าอุเทนเนี่ยจะดีดพินเนี่ยไปเปิดบอกก็เจองูเห่าสิกรณีก็บอกเนี่ยนางสาวมาวดีเนี่ยต้องการที่จะฆ่าพระองค์โดยใช้งูเห่าพระเจ้าอุเทนเชื่อเลยโมโหก็เลยจะเอาธนูเนี่ยยิงนางสาวมาวดีนางสาวมาวดีเนี่ยก็ยืนนิ่งสงบนะแล้วแผ่เมตตาเจาะจงไปเฉพาะว่าถ้านางเนี่ยไม่ได้มีจิตคิดประทุษร้ายพระสวามีเนี่ยธนูอย่าได้แล่นออกจากสายเลยปรากฏว่าพระเจ้าอุเทนเนี่ยยืนแข็งอยู่อย่างนั้นเองลูกธนูมันไม่ยอมออกค้างอยู่อย่างนั้นเลยทำยังไงได้ตอนนี้เขายุบเขาหยิบก็ไม่ได้ก็รู้ทันทีว่าโอ้ตัวเองหลงผิดทำผิดซะแล้วนางสามาวดีเห็นเหือแตกยืนค้างอยู่ก็เลยไปถามว่าพระองค์เป็นอะไรลำบากมากหรือเปล่าก็เลยบอก
ท่านได้พูดกับนางสาวมาวดีได้ว่าเราผิดไปแล้วเจ้าจงเป็นที่พึ่งให้เราเถิดว่างั้นนางสาวมาวดีก็บอกว่าองค์หม่อมฉันเป็นที่พึ่งให้ใครไม่ได้แต่ถ้าพระองค์จะเอาที่พึ่งอย่างนั้นเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเพื่อความธรรมประสงค์นิมนต์พระพุทธเจ้ามาเข้าวังมาทำบุญดีกว่าตกลงเลยก็ธนูเนี่ยก็เอาลงได้นิมนต์พระพุทธเจ้าเข้าวังมานะก็มาเทศนาสอนผู้คนก็บรรลุธรรมตอนนี้พระเจ้าอุเทนเนี่ยมีเรื่องจะต้องออกไปข้างนอกนะเกิดมีปัญหานอกเมืองก็ยกกองทัพไปอยู่ทางนี้นางมัคคันธิยาเห็นว่าถ้าคืนไม่จัดการให้เด็ดขาดนะไม่จัดการให้เด็ดขาดเนี่ยไม่ชนะสักทีก็เลยไปบอกเนี่ยบอกว่าเอาอย่างนี้ให้เผาปราสาทสุมให้นางทั้ง500 คนเนี่ยตายในกองไฟนั่นแหละก็เลยไปบอกกับนางสามาวดีและบริวารว่าให้อยู่บนแต่ปราสาทอย่าลงมาเดี๋ยวจะซ่อมปราสาทสักหน่อยเสร็จเรียบร้อยก็ไปเบิกเอาคลังน้ำมันชุบผ้าเขาพันที่กกเสาพันไปทั่วเลยปราสาทสาดน้ำมันก็ไว้ชุบผ้าพันไปให้ทั่วเสร็จเรียบร้อยปิดประตูหน้าต่างให้หมดนะแล้วจุดไฟเลยโยมจุดตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นไปถึงชั้นบนนะไฟเนี่ยลุกนะโชดช่วงเลยนางสามาวดีก็เลยบอกบริวารบอกท่านทั้งหลายท่านอย่าได้ส่งใจออกไปภายนอกและอย่าได้โกรธใครๆทั้งสิ้นจงเข้านะมีเมตตาแล้วเข้าทางอันสงบนางก็ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเนี่ยก็ตั้งจิตไฟคอกตายหมดเลยไม่เหลือแม้แต่คนเดียว501 คนพระเจ้าอุเทนเนี่ยคนวิ่งไปบอกว่านะบัดนี้ปราสาทของพระนางสามาวดีเนี่ยไฟไหม้ซะแล้วพระเจ้าอุเทนเนี่ยยกกองทัพกลับมาจะเข้าเมืองแล้วก็รีบมาโดยพระองค์เองเลยเข้ามาถึงไฟมันไหม้ปราสาทลุกจนขนาดนั้นดับยังไงก็ดับไม่ทันไม่ได้แล้วเสียใจนะยืนเสียใจทำยังไงเนาะคราวนี้คิดธรรมดาพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยจะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะพระเจ้าแผ่นดินไม่ว่าเมืองไหนล่ะนะฉลาดมากพระเจ้าอุเทนเนี่ยคิดนะจะจับคนบงการเรื่องนี้ฆ่าให้หมดแต่เราจะต้องแก้ทำเป็นไม่โกรธก็เอาแล้วก็แล้วไปนะก็ไม่พูดอะไรวันหนึ่งเนี่ยนะขณะที่ออกว่าราชการในท้องพระโรงนางสามาวดีก็ยืนแอบหลังม่านอยู่คอยฟังว่าพระเจ้าแผ่นดินจะคุยเรื่องอะไรนางมัคคันธิยาแอบอยู่จะคุยเรื่องอะไรพระเจ้าแผ่นดินก็เลยเปยข้ามาบอกเนี่ยแสดงว่าคนที่ทำเนี่ยคงจะรักเรามากนะที่เผาปราสาทของนางสามาวดีตายไป501 คนเนี่ยน่าจะรักเรามากก็เลยทำเพื่อเราเพราะนางเนี่ยคิดจะฆ่าเราเนี่ยหลายครั้งแล้วนะเขาคงทำเพื่อเราเนี่ยคนรักเรานางมัคคันธิยาพอได้ฟังอย่างนั้นเนี่ยบอกใช่เจ้านะใช่แล้วไหมครับเพราะหม่อมฉันจะรักมากหม่อมฉันจึงได้ทำเองสั่งให้หม่อมฉันจะทำว่างั้นเนี่ยรับหมดเลยบอกหมดเลยเป็นคนทำนางสามาวดีนางมัคคันธิยาเป็นคนใช้นะเป็นคนทำแล้วไปบอกพี่น้องบอกพักบอกพวกให้มาช่วยกันทำพระเจ้าอุเทนเนี่ยถามประหลอดถามรับหมดเลยก็เลยบอกว่าให้ไปตีกลองร้องเป่าบอกว่าถ้าใครเป็นพรรคพวกของนางมัคคันธิยาที่ช่วยกันเผาปราสาทของนางสามาวดีแล้วก็ให้มารวมกันมารับรางวัลจากพระเจ้าแผ่นดินไปตีกลองร้องเปล่าโยมไอ้พวกโลภอยากได้ก็เอาสินบนนั้นติดเจ้าพนักงานบอกเราวันนั้นก็เป็นพี่น้องเขาไปช่วยเขานะมากันที่ตอนนี้ไอ้คนที่ฆ่าก็มาไอ้คนที่อยากได้ทรัพย์ก็มาพระเจ้าแผ่นดินสั่งให้ทหารจับหมดทุกคนเลยแล้วให้ขุดหลุมลงลึกประมาณแค่สะเอวฝังดินแล้วให้ไปเอาฟางที่กางนาที่เกี่ยวข้าวมาเกลี่ยให้ทั่วแล้วจุดไฟเผาทั้งเป็นมันยังไม่ตายดีให้เอาฐานเนี่ย
ไถเนี่ยติดผานคมๆติดแล้วก็เอาวัวเนี่ยไถตัดขาดหมดตัวเนี่ยขาดเป็นชิ้นเป็นตอนหมดเลยตายหมดไม่เหลือนะเสร็จเรียบร้อยมีคนสั่งการก็คือนางมากันธิยาพระองค์เนี่ยให้เชือดหนังเชือดเนื้อมันแล้วเอาทอดในกระทะแล้วก็ให้มันกินบังคับให้มันกินเชือดทอดแล้วให้มันกินจนขาดใจตายนะไปตกนรกกันหมดโยมเพราะว่าฆ่าพระอริยเจ้าผู้ไม่มีความผิดนะพระเจ้าอุเทนฆ่าหมดเลยไม่เหลือแม้แต่คนเดียวญาติโกโหติกาฆ่าถอนรากถอนโคนสำหรับคนซึ่งไม่ได้ฆ่าด้วยแต่ก็โลภอยากได้ทรัพย์แสดงว่าเป็นพรรคพวกด้วยกันฆ่าหมดไม่เหลือเหมือนกันเพราะว่าก็เสนอหน้าบอกว่าเราไปช่วยเขาใช่ไหมเล่าอยากได้ทรัพย์ตายเพราะความโลภแท้ๆนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาจะแจกอะไรแล้วก็อย่าพึ่งไปไอ้นี้นะใช้สิทธิ์เกินตัวนะถ้าเกิดเขาล่อไปอย่างนี้ตายนะโยมคราวนี้มาด้วยเรื่องประชุมตอนสุดท้ายกรรมอะไรโยมนางสามาวดีเนี่ยมีกรรมโยมชาติก่อนนู้นนางเนี่ยครั้งพระพุทธศาสนาเรายังไม่ได้มาพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยมาคราวนี้เนี่ยนางเกิดเป็นมเหสีของพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เนี่ยเลื่อมใสในพระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะนิมนต์เข้าวังเนี่ยไปรับฉันอาหารอยู่ประจำเลยนะใครแตะต้องพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ได้เลยคราวนี้อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้าไปเข้านิโรธสมาบัติอยู่นะอยู่กลางทุ่งเลยใต้ต้นไม้นะท่านี้นางสมาวดีเนี่ยในตอนชาตินั้นเนี่ยพาหญิงบริวารเนี่ย500 คนเนี่ยพระนางคนหนึ่งไปอาบน้ำกลับมาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั่งนิ่งดูแล้วเอ้านี่มันคนตายเพราะคนเข้าสมาบัตินิโรธสมาบัติไม่หายใจเพราะฉะนั้นนายโยมไอ้ที่พักทางเหนือเข้านิโรธสมาบัติกันนะไปดูมันหายใจหรือเปล่าถ้ามันไม่ถ้ายังหายใจมันใช่ไม่ได้ไม่หายใจโยมคนเข้านิโรธสมาบัติไม่หายใจนางสมาวดีเนี่ยก็เลยทำไงนึกว่าตายก็เลยทำไงโอ้โหทีแรกก็สงสารโธ่พระคุณเจ้าของเราตายซะแล้วว่างั้นก็เก็บฟืนในโยมใส่นะใส่เข้าไปแล้วเผานะเผาปรากฏว่านะเผายังไงก็เผาไม่ไหม้มันนึกขึ้นได้ทีหลังว่าตายหาแล้วถ้าเกิดว่าพระราชารู้ว่าไปเผาพระคุณเจ้าของเขาก็พวกเราตายหมดแน่หรือว่างั้นช่วยกันใหญ่เลยกันเนี่ย500 คนไปหาฟืนมาซุ่มอีกโยมทีแรกก็เป็นบุญแต่ทีที่สองตั้งใจฆ่าโยมไม่ได้ตั้งใจฆ่าตั้งใจจะเผาให้มันหมดเพื่อทำลายหลักฐานปรากฏว่ามันก็ไม่ไหม้ใส่แล้วก็หนีมาคราวนี้แช่งช้าขึ้นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ลุกขึ้นจีวรไม่ไหม้ผลก็ไม่ไหม้เพราะผลกรรมอันนั้นเลยโยมนางจึงถูกไฟคอกตายถูกเผาตายยังไง500 ชาตินะนี่คือชาตินี้เนี่ยด้วยบุพกรรมส่วนนางคนใช้สุปวาสานางเนี่ยทำไมหลังค่อมแต่นางเนี่ยฉลาดนักเมื่อตอนชาติหนึ่งเนี่ยนางเนี่ยเกิดอยู่ในเมืองหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนรวยนะนางเนี่ยได้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยมาฉันที่บ้านอยู่เป็นประจำแต่พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยหลังค่อมโยมก็เดินอย่างเงี้ยไปคราวนี้พอพระปัจเจกพุทธเจ้าไปแล้วตอนเย็นเนี่ยเล่นกันสิคราวนี้นะเอาผ้าแดงมาข่มเข้าทำท่าบอกว่าเนี่ยพระคุณเจ้าของเราจะเดินอย่างนี้ไงทำท่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วทำท่าเดินหลังคอมบาปกรรมมันนั้นเลยโยมเกิดมาชาติไหนนางหลังค่อมทุกชาติไปแล้วนางต้องมาเป็นคนใช้มาเป็นขี้ข้านะเขาเนี่ยเพราะในคราวหนึ่งเนี่ยนางไปเกิดนะนางสุปวาสาเนี่ยไปเกิดแล้วเนี่ยตอนนั้นศาสนามีแล้วแต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าองค์นี้พระอรหันต์ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะ
บ้านของนางเนี่ยได้ทำการอุปถัมภ์อยู่คราวนี้วันหนึ่งเนี่ยนางเนี่ยมีธุระมือไม่วางทำงานอยู่พระอรหันต์เถรีเนี่ยมานางก็เลยชี้นิ้วว่าโอ้พระเถรีช่วยหยิบของให้เราหยิบตะกร้าให้หน่อยชี้นิ้วใช้พระเถรีเป็นพระอรหันต์ก็เลยดูด้วยอนาคตถ้าเราไม่ให้ไม่หยิบให้นางจะโกรธต้องไปตกนรกแต่ถ้าเราหยิบให้ล่ะถ้าเราหยิบให้นางเนี่ยบาปกรรมที่ใช้เรานางจะต้องไปเกิดเป็นคนใช้เขาอย่างเนี้ย500 ชาติเหตุที่นางมาเกิดเป็นคนใช้นางสาวมาวดีเนี่ยเพราะนางไปใช้พระและพระอรหันต์ซะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโยมเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าได้คิดมองข้ามนะคราวนี้ทำไมนางฉลาดนะแค่ฟังอะไรนี่จำได้หมดพระพุทธเจ้าที่ยังไงก็จำได้หมดครั้งหนึ่งเนี่ยนางเนี่ยไปเกิดในยุคพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยมาบิณฑบาตนางเนี่ยเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไปบิณฑบาตเขาใส่ข้าวร้อนๆท่านี้บาตรก็ร้อนพระปัจเจกพุทธเจ้าก็แสดงอาการสับมืออยู่นางเห็นอย่างนั้นเนี่ยนางเนี่ยมีวลัยคือกำไลงาอยู่นางก็ถอดถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์ครบพอดีเลยโยมบอกพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มองหน้านางก็บอกว่าพระคุณเจ้านะโยมถวายโยมไม่มีธุระจะใช้แล้วขอพระคุณเจ้าเนี่ยจงรับเอาไว้เถิดเจ้าข้านะนางเป็นคนฉลาดรู้อาการพระปัจเจกพุทธเจ้าว่าร้อนพระปัจเจกพุทธเจ้าให้พรแล้วเนี่ยก็หอกไปต่อหน้าอย่างนั้นเลยหอกไปภูเขาคันธมาศปัจจุบันนี้วลัยงาอันนั้นยังติดอยู่ที่หน้าผาอยู่เลยยังอยู่นะโยมกับอย่างนี้ยังไม่ทำลายนางจึงฉลาดด้วยไหวพริบปฏิภาณเพราะฉะนั้นเนี่ยโยมเรื่องนี้เนี่ยสอนคนหลายๆคนจะทำอะไรเนี่ยโยมจงไตร่ตรองด้วยปัญญาให้ดีนะนางสามาวดีต้องไฟคอกตายเพราะว่านางมีเจตนาที่จะทำลายร่างกายของพระปัจเจกพุทธเจ้าทีแรกหวังดีแต่สุมไปแล้วไม่ไหม้ก็มาคิดว่าตายแล้วงานนี้นะถ้าเกิดพระราชารู้ฆ่าเราทิ้งแน่กลัวตายพวกเราช่วยกันทำความผิดแล้ว500 คนช่วยกันไปบอกปืนมาใหญ่มาสุมอีกนะครั้งนี้เองที่เกิดบาปขึ้นมานางถูกไฟคอกอย่างเนี้ยไปทุกชาตินะส่วนการล้อเลียนพระล้อเลียนคนมีศีลนะสุปวาสาล้อเลียนคนมีศีลล้อเลียนพระปัจเจกพุทธเจ้าว่าหลังคล่อมกันเดินอย่างเงี้ยสุดท้ายตัวเองหลังคล่อมทุกชาติโยมจะเป็นล้อเลียนใครก็เที่ยวนะไปเจอเอาคนมีศีลมีดวงตาเห็นธรรมเข้านะแล้วเป็นใช้พระนะเพราะคุณเจ้าใช้ทำนั่นทำนี่เนี่ยอยากเป็นขี้ข้าเขาเรียกโยมตายหาเลย500 ชาติจะไปใช้เขานะเพราะฉะนั้นแม้แต่ของอย่างนี้มันก็เป็นโทษโยมไฟเนี่ยจะอันเล็กอันใหญ่รสชาติของมันคือความร้อนทรมานเหมือนกับบาปประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยความดีไหวพริบปฏิภาณก็ให้ดูอย่างนานรู้จักว่าเวลานี้พระเนี่ยขาดเหลืออะไรนางถวายได้ตรงเวลาตรงจังหวะพอดีนางจึงเป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นเป็นผู้ทรงจำพระไตรปิฎกอย่างยอดเยี่ยมในศาสนานี้เป็นผู้หญิงที่ฉลาดมากนะวันนี้นะอาตมาเนี่ยได้นะแสดงบุคลาธิฐานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดในยุคตอนต้นศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเกิดที่เมืองโกสัมพีสมัยพระเจ้าอุเทนนะให้ญาติโยมเนี่ยได้รับฟังแล้วก็เอาไปประดับความรู้ส่วนไหนซึ่งทำได้ควรทำส่วนไหนซึ่งทำไม่ได้นะหลีกเลี่ยงอย่าเข้าปะทะด้วยเราจะเป็นผู้พ่ายแพ้ไม่ได้เป็นผู้ชนะแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราประพฤติปฏิบัติตามนะผู้ที่เขาเนี่ยทำแล้วประสบความเจริญความสำเร็จเนี่ยเราก็จะประสบความเจริญและความสำเร็จไปด้วยนะ
ให้โยมทั้งหลายเนี่ยจงหมั่นเจริญในคุณงามความดีในคุณธรรมข้าฝ่ายดีโยมจะประสบสุขชั่วกาลนานวันนี้ยุติธรรมเทศนาแค่นี้เจริญพร